ให้ใช้เครื่องปลอกชีทออก好，能看得清楚吗？ปลดเกลียวล็อกจากตัวคอนเนคเตอร์ออกแล้วก็เสียบเข้ากับตัวสาย FTTX 再放近一点，就切到这里。จะมีตัวตัดวัดขนาดสำหรับระยะในการปลอกตอนนี้ก็ให้ปลอกตัวสายจนเห็นตัวแบร์ไฟเบอร์จากนั้นใช้แอลกอฮอล์เช็ดให้นำตัววัดขนาดในการตัดเสียบเข้าไปในเครื่องตัดไฟเบอร์จากนั้นนำตัวไฟเบอร์ที่ปลอกแล้วเสียบเข้าไปในรูของตัว Fast Connector ระยะของมันจะถูกบังคับไปโดยอัตโนมัติเนื่องจากเสียบเข้าไปแล้วให้ปลดตัวล็อกสีเทาออกแล้วก็ไขตัวล็อกเกลียวเข้าเหมือนเดิมการประกอบก็จะเสร็จสิ้น